คโคลลอยน้ำด้วยนะเมื่อวานเนี้ยเจ้าฮักกี้เพื่อนรักของน้องพบอะมันหายไปเราก็เลยต้องมาตามหามันคงร้องไห้หาน้องพบอยู่แหละป๊าแล้วถ้าป๊าตกน้ำไปทำไงอะตกน้ำเน่าเลยนะร้องไห้ไม่ต้องลงหรอกป๊าใต้เบาะหรือเปล่าหรือว่าซ่อนตัวอยู่ใต้ล้อแล้วเราจะเจอเจ้าฮักกี้ไหมนะวันนี้นะอ๋อหน่อยเจ็บนิดหน่อยอ่ะเจ็บนิดหน่อยเราต้องเอาขนมมาล่อมันละโอเคมันไม่ยอมออกมาสักทีเลยเอาขนมมาล่อมันดีกว่าค่อยเป็นฮักกี้กี่ไม่เรียกเจ้าฮักกี้ก่อนบอกฮักกี้เรามีขนมเยลลี่หนอนมานะไหนเจอเลยเหรอโหน้องพบกินขนมล่อมันไหนเฮ้ยเพื่อนเห็นไหมเจ้าขึ้นไปได้ยังไงเราอยากกินเยลลี่หนอนกับน้องพบใช่ไหมล่ะใยแมงมุมเปื้อนเต็มตัวเลยอะจะเอาไปซักครั้งหน่อย